โลจิสติกส์เนี่ยเป็นอาชีพที่แปลกก็คือว่าส่วนใหญ่จะไม่ได้มีการขึ้นราคาแต่จะโดนลดราคาอยู่ตลอดเวลาถ้าเรานั่งเฉยๆเนี่ยกำไรเราก็คงจะลดลงเรื่อยๆทีนี้โอกาสก็อยู่ที่คนที่ปรับตัวได้เร็วแล้วก็โตค่อนข้างเยอะความท้าทายของผมก็คือว่าปีหน้าเราจะโตต่อยังไงปี 2025 เราก็ตั้งเป้าว่าเราอยากจะมีรายได้สัก10,000 ล้านสวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Executive Talk สำหรับเทปในวันนี้เราจะพาไปพูดคุยกับคุณชวนินทร์บัณฑิตกฤษดาประธานกรรมการบริหารบริษัท JWD Info Logistics จำกัดมหาชนผู้ประกอบธุรกิจโลจิสติกส์และ Supply Chain ซึ่งเปรียบเสมือนกระดูกสันหลังของธุรกิจทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Executive Talk ค่ะครับก็อยากจะพูดถึงสถานการณ์ในตอนนี้ก่อนก็คือเรื่องของโควิด -19 นะคะว่ามีการแพร่ระบาดมาตั้งแต่ปลายปี 2019 จนถึงปัจจุบันอยากจะทราบว่าคุณพีได้เรียนรู้อะไรจากสถานการณ์ในครั้งนี้บ้างแล้วคุณพีได้เห็นโอกาสอะไรจริงๆต้องบอกว่าโควิด -19 ก็ตั้งแต่กุมภาพันธ์ปีที่แล้วนะฮะซึ่งทุกคนก็แพนิคกันหมดในส่วนของตัวโลจิสติกส์โดยรวมของในประเทศเรากับทั่วโลกตอนนั้นก็ต้องบอกว่าหยุดชะงักนะในส่วนของตัว Q2 เนี่ยก็ดรอปดาวน์แล้วก็หยุดชะงักไปพอสมควรนะครับตอนนั้นเองทางเราเองเราก็วางแผนในการที่จะมีเหมือนกับตัว BCP Plan แล้วว่าเราจะป้องกันยังไงเราจะเตรียมงานยังไงให้งาน Operation เราไม่หยุดเดินนะเพราะว่าเราหยุดไม่ได้เพราะว่าถ้าเราหยุดเนี่ยลูกค้าเราก็คงจะแย่ด้วยนะครับเรื่องนั้นก็เป็นเรื่องที่เราได้เรียนรู้เรื่องการที่เราจะวางแผนเราซ้อมเรื่อง BCP Plan มาตลอดชีวิตแต่บางทีก็ไม่เคยได้ใช้ BCP Plan ก็ไม่เคยได้ใช้คราวนี้ได้ใช้จริงๆซึ่งจริงๆโควิดที่ผ่านมาเราใช้ไปประมาณสัก4 รอบแล้วนะฮะก็ได้เรียนรู้เลยว่าbusiness เองก็ต้องปรับตัวต้องปรับปรุงนะเราเปลี่ยนการประชุมมาเป็นการประชุมออนไลน์แบบนี้สัมภาษณ์ก็เปลี่ยนมาเป็นสัมภาษณ์ออนไลน์ซึ่งก็คุยกับคุณยดานี่ก็เป็นออนไลน์เป็นคนที่10แล้วมั้ยในวิกฤตทุกอย่างก็มีโอกาสหมดเลยใช่ไหมครับทีนี้โอกาสก็อยู่ที่คนที่ปรับตัวได้เร็วนะเราก็มองว่าถ้าในแง่ของตัวโลจิสติกส์เนี่ยโอกาสที่เห็นได้ชัดเลยก็คือต้องยอมรับว่าธุรกิจทางด้านพวก B2C พวก last mile delivery พวกออนไลน์e-commerce ต่างๆเนี่ยเป็นเทรนด์ในการเจริญเติบโตจริงๆก่อนที่จะเกิดโควิดด้วยซ้ำแต่โควิดก็เป็นตัวที่เร่งให้เห็นชัดเจนยิ่งขึ้นว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่จำเป็นต้องซื้อขายกันใน channel ปกติที่เป็น traditional trade แล้วนะในส่วนของตัวที่เป็นออนไลน์นี่ก็มีประสิทธิภาพการทำงานหรือการประชุมเองก็มีประสิทธิภาพเพราะฉะนั้นตรงนั้นก็เป็นโอกาสที่เรามองเห็นได้ชัดแล้วก็ทาง JWD ก็โชคดีที่เราเริ่มต้นที่จะขยายงานทางด้าน B2C กับ e-commerce แล้วก็ทาง last mile delivery มาก่อนที่เกิดโควิดนะมันก็ทำให้เราเติบโตได้ดีแล้วก็ที่ผ่านมาก็เลยมีการจด JV Partner กับพาร์ทเนอร์ที่สำคัญหลายส่วนนะครับในส่วนของตัวโอกาสอีกโอกาสหนึ่งก็คือว่าเนื่องจากเราไม่มีการเดินทางไปต่างประเทศเรื่องการลงทุนในภูมิภาคของเราเองเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าก็ manage ได้ลำบากพอสมควรแต่ก็เป็นสิ่งที่ทางเราแล้วก็ผู้ถือหุ้นที่อยู่ต่างประเทศหรือพาร์ทเนอร์ที่อยู่ต่างประเทศก็พยายามที่จะปรับตัวและเรียนรู้ในการที่จะอยู่รอดจากวิกฤตครั้งนี้นะครับคือเอาพูดถึงสมัยก่อนเนี่ยที่มันมีเรื่องราคาน้ำมันสวิงขึ้นลงเนี่ยนะครับเราก็มีการพูดคุยกับลูกค้าทุกรายในแง่ของการที่เป็นมีแฟกเตอร์หรือเปอร์เซ็นเทจในการที่จะปรับราคาน้ำมันขึ้นถ้าราคาน้ำมันขึ้นนะฮะแต่ต้องยอมรับว่าimpact จากการที่ราคาน้ำมันขึ้นที่ผ่านมาขึ้นเยอะพอสมควรทำให้เราก็มี impact พอสมควรในแง่ของตัวยอดขายกับรายได้ทีนี้ในปัจจุบันเองก็มีเทคโนโลยีทางด้าน EV JWD เองเนี่ยก็มีการเวิร์กกับทางพาร์ทเนอร์ญี่ปุ่นนะครับซึ่งเป็นซัพพลายเออร์รายใหญ่ก็จริงๆในเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงเนี่ยเราจะมีการทดลองใช้รถ EV ในฟลีตของเรานะครับก็ประมาณสัก2คันมา implement ก่อนแล้วก็ยังมีการเวิร์กกับทางซัพพลายเออร์หรือผู้ผลิตจีนนะครับในการที่จะเอารถ EV ที่เป็นรถบรรทุกใหญ่เข้ามาลองใช้ดูนะครับเพราะฉะนั้นแนวโน้มในอนาคตเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Green Logistics หรือเราเป็นบริษัทที่มี ESG ค่อนข้างสูงเนี่ยนะครับเราก็คงจะต้องใช้รถไฟฟ้าเพิ่มเติมมากขึ้น
มีข่าวมาสักระยะในเรื่องของการขาดแคลนตู้คอนเทนเนอร์ตรงนี้เราได้รับผลกระทบมากน้อยเพียงใดคะจริงๆต้องบอกว่าลูกค้าเราได้รับผลกระทบมากกว่านะแล้วก็มีลูกค้าหลายๆรายก็ติดต่อมาที่ผมบอกว่าเนี่ยติดต่อมาจากที่ลอสแอนเจลิสนะแล้วก็ประสานงานกับซัพพลายเออร์ในเมืองไทยที่เป็นเฟรนด์โฮลเดอร์เรื่องโลจิสติกส์แต่ปัจจุบันเนี่ยไม่สามารถหาตู้คอนเทนเนอร์ได้เลยแล้วก็ทำให้เขาเหมือนกับว่าหมดความเชื่อมั่นในการค้าขายกับเมืองไทยอย่างนี้เลยผมเลยบอกโอ้โหผมก็เลยบอกว่าจริงๆไอ้ตัวเรื่องขาดแคลนคอนเทนเนอร์ตอนนี้มันก็เป็น global impact เลยนะไม่ได้แค่ประเทศไทยนะไม่ใช่ประเทศไทยมันก็คือเกี่ยวกับเรื่อง imbalance trade ระหว่างประเทศใหญ่ๆว่ากันไปนี่มันก็ต้องจ่ายเรือก็ต้อง positioning ตู้มาแล้วตอนนี้ผมก็เชื่อว่าเวลาที่ supply มันขาดแคลนเนี่ยราคาเฟรตก็สูงทีนี้ไอ้คนแก้ปัญหาที่เป็นเจ้าของเรือหรืออะไรต่างๆผมก็ไม่เชื่อว่าเขาอยากจะไป make profit อะไรมากมายนะก็เป็นในเรื่องของตัวเรื่อง trade account อะไรพวกนี้มากกว่านะเพราะฉะนั้นผมว่าเรื่องพวกนี้จริงๆมันไม่ได้ impact กับเราหรอกแต่มัน impact กับลูกค้าของเรากลายเป็นว่าเรายื่นมือเข้าไปช่วยลูกค้าไหมคะกลายเป็นแบบนั้นมากกว่าเราก็ต้องยื่นมือช่วยลูกค้าเราก็ต้องหาพื้นที่ storage ให้เขาในการที่จะพักสินค้าก่อนที่จะมีตู้คอนเทนเนอร์ต่างๆพวกนี้คือถ้าพูดถึงดิจิทัลเนี่ยมันก็คงจะไม่ได้หมายถึงระบบหลังบ้านหรือซิสเต็มบริหารคลังสินค้าบริหารเฟรตรถอย่างเดียวนะมันก็มีพูดถึงในเรื่องของตัวพวกระบบโรบอติกหลังบ้านในเรื่องของตัวเอาหุ่นยนต์เข้ามาใช้งานในส่วนของตัวคลังสินค้าแทนคนอย่างเงี้ยเป็นสิ่งที่ JWD ทำมาตลอดระยะเวลา10 ปีที่ผ่านมานะครับก็คือในส่วนของตัวระบบ IT หลังบ้านเทคโนโลยีต่างๆพวกนี้เราก็เป็นเจ้าแรกๆในการที่จะเอาระบบเข้ามาใช้หรือในส่วนของตัวเทคโนโลยีทางด้านการ track and trace พวก inventory หรือพวกการจัดส่งต่างๆแล้วก็พยายามที่จะ implement นโยบายในส่วนของตัว IT solution อะไรต่างๆพวกนี้ก็เป็นเรื่องที่เราเอามาใช้ค่อนข้างเยอะในส่วนของตัวการปฏิบัติงานเนี่ยเราใช้ตัว business intelligence หรือ BI เนี่ยในการขึ้นจอที่เป็นแดชบอร์ดของแต่ละ operation ให้ทางผู้บริหารได้เห็นอย่างตัวผมเองนะปัจจุบันเองเนี่ยผมก็มีแดชบอร์ดในเรื่องของตัวรายได้กับตัวผลกำไรเนี่ยทุกวันที่ผมสามารถที่จะดูได้ใช่ตรงนี้ก็จะเป็นsystem หลังบ้านถ้าพูดถึง internal นะครับ JWD เนี่ยมีอายุปีนี้ก็จะขึ้นปีที่43นะฮะเพราะฉะนั้นมีพนักงานเก่าแก่เกษียณไปแล้วจนถึงพนักงานใหม่ๆที่เพิ่งจบใหม่ๆมาแล้วก็ blend in ในองค์กรเนี่ย 2,000 กว่าคนเนี่ยนะครับก็ค่อนข้างที่จะมีความแตกต่างทางด้าน generation gap พอสมควรพยายามที่จะดึงประสบการณ์หรือความรู้หรือ know how ต่างๆของคนรุ่นเก่าเนี่ยมา blend in กับความที่มีไฟแรงกับหัวเด็กรุ่นใหม่ที่ต้องการความสำเร็จและมีความกระตือรือร้นนะครับก็ตรงนี้เองก็มีระบบ HR หลังบ้านที่แข็งแรงพอสมควรผมเชื่อว่าเราอยู่ในอุตสาหกรรมที่ค่อนข้างโชคดีในขณะที่ทุกคนโดน impact จากโควิดนะครับแต่เราได้รับ impact ทางด้านบวกในขณะที่พนักงานหลายๆบริษัทต้อง work from home ต้องโดนลดเงินเดือนหรือโดนเลิกจ้างบ้างในบางอุตสาหกรรมแต่ของเราเองเราไม่ได้มีการimplement เรื่องพวกนี้เลยในเวลาที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าเราโชคดีและพนักงานทุกคนก็รู้อยู่ในใจว่าตัวเองโชคดีที่บริษัทยังอยู่ใน position ที่แข็งแกร่งในปีนี้ได้นะฮะมีการไปลงทุนที่กัมพูชามากขึ้นตรงนี้พอจะพูดถึงได้ไหมคะว่าเป็นยังไงบ้างคือที่กัมพูชาเองจริงๆต้องบอกว่าเราเข้าไปประมาณสัก5 ปีแล้วนะครับเรามีกิจกรรมอยู่ประมาณ2-3 อย่างแรกก็คือคลังสินค้าที่เป็นคลังสินค้าห้องเย็นแล้วก็คลังสินค้าปกติรวมถึงระบบจัดส่งต่างๆนะฮะซึ่งเราก็ตอนที่เราเข้าไปเราก็เน้นเรื่องกลุ่มอาหารก็ไปจับมือกับพาร์ทเนอร์ที่ได้แฟรนไชส์ของทางพิซซ่าคอมพานีหรือสเตรนเซนอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เราก็ทำงานให้เขาส่วนที่2ก็จะเป็นในส่วนของตัวนิคมอุตสาหกรรมที่ชื่อเป็น Special Economic Zone นะครับซึ่งเราถือหุ้นอยู่ประมาณสัก 14.6% เป็นลักษณะ M&A ใช่ไหมคะเป็นเราเข้าไปถือหุ้นตอนที่เขาเข้าตลาดที่กัมพูชาส่วนสุดท้ายจะเป็น ICD นะฮะ Inland Container Port ในพนมเปญซึ่งอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมนี้ด้วยนะฮะก็เติบโตค่อนข้างดีนะครับก็พิกอัพจากโควิดแล้วนะครับแล้วก็มีในเรื่องของตัวขนส่งข้ามแดนค่อนข้างเยอะเพราะว่าราคาปัจจุบันค่อนข้างสูงนะครับก็มีลูกค้าที่เปลี่ยนมาใช้บริการทางด้าน Inland เพิ่มขึ้นนะครับในส่วนของตัวกัมพูชาใช่ครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยอย่างที่ผมเรียนก็คือว่ามันกลับกันนะเวลาที่อยู่ในช่วงวิกฤต
วิกฤตโควิดหรือวิกฤตเศรษฐกิจอะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมมองว่าผู้ประกอบการทุกคนเนี่ยต้องการจะทำให้ตัวเองอยู่รอดถูกไหมครับคนที่จะมาซัพพอร์ตทางด้านแบ็กเอนทางด้านการขนส่งการจัดการคลังสินค้าหรือโลจิสติกส์การทำแอร์เฟรชซีเฟรชต่างๆพวกนี้ก็เป็นบุคคลที่สำคัญนะครับแล้วก็งานโลจิสติกส์ก็จะมีอยู่ตลอดนะในแง่ของตัวไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์ดีหรือไม่ดีเพียงแต่ว่าเวลาที่เศรษฐกิจดีๆทุกคนมีความสุขบริษัทโลจิสติกส์กิจการดีพอวอลลุ่มเยอะซัพพลายมันเยอะตามไปด้วยมันก็จะทำให้เกิดมีการแข่งขันค่อนข้างที่จะรุนแรงก็ตรงนั้นก็จะเป็นเวทีของผู้ใช้บริการที่สามารถที่จะเลือกบริษัทโลจิสติกส์แล้วก็ต่อรองราคาอะไรต่างๆพวกนี้ได้โลจิสติกส์เนี่ยเป็นอาชีพที่แปลกก็คือว่าส่วนใหญ่จะไม่ได้มีการขึ้นราคาแต่จะโดนลดราคาอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าเป็นธุรกิจบริการแล้วกำไรของเราก็คือต้นทุนของลูกค้าเพราะฉะนั้นเราจะไม่เคยได้ยินคำว่าจะเพิ่มต้นทุนโลจิสติกส์มีแต่ว่าจะลดต้นทุนโลจิสติกส์ถูกไหมฮะใช่อันนี้มีความสนใจส่วนตัวนะคะขออนุญาตถามเรื่อง Art Storage หน่อยคืออยากจะทราบว่าทำไมถึงเริ่มที่จะทำธุรกิจนี้ตั้งแต่แรกคือเห็นวอลลุ่มอะไรในตลาดลูกค้าคนไทยคะในเรื่องของธุรกิจอาร์ตจริงๆต้องบอกว่าจริงๆ JWD เนี่ยบริษัทแรกที่เราออเปเรตเมื่อ43ปีที่แล้วเป็นบริษัทขนย้ายนะฮะเป็นบริษัทขนย้ายบ้านย้ายสำนักงานจัดงานหรือย้ายงานทางด้าน Exhibition ซึ่งเกี่ยวเนื่องกันกับงานอาร์ตซึ่งก่อนหน้าที่เราจะเซ็ตธุรกิจJWD Art Space ขึ้นมาเมื่อประมาณสัก 2-3 ปีก่อนโควิดเลยเรามีการแพ็กงานศิลปะหรือทำงานกับกระทรวงวัฒนธรรมอยู่แล้วนะฮะทีนี้นะเราก็เห็นเพนพอยต์ตรงนี้ในแง่ของตัวการเก็บสะสมรูปหรือการนำเข้าส่งออกผลงานศิลปะต่างๆอย่างเช่นรูปข้างหลังผมเนี่ยก็รูปทุกรูปเนี่ยก็จะมีมูลค่าค่อนข้างสูงนะแล้วก็คุณยดาต้องยอมรับว่านักสะสมส่วนใหญ่เวลาสะสมเนี่ยเราก็จะสะสมของเยอะๆคุณยดาสะสมของเนี่ยนะก็จะมีเยอะเต็มไปหมดเลยแต่รูปภาพเนี่ยเวลาเราสะสมเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยนักสะสมก็จะไปติดโชว์ไว้ที่บ้านทีนี้พอติดโชว์ไว้ที่บ้านเยอะมากขึ้นสเปซมันไม่พอแล้วเราก็ไปวางไว้มุมห้องหรือไว้ในห้องเก็บของแต่รูปเพนติ้งพวกเนี้ยมันเซนซิทีฟเวลาที่เราอากาศอุณหภูมิอากาศอุณหภูมิมันอาจจะมีราขึ้นมันอาจจะเสียหายอะไรต่างๆพวกนี้บ้างนะแล้วบังเอิญผมก็เป็นนักสะสมโดยส่วนตัวอยู่แล้วด้วยเราคือมีแพชชั่นส่วนตัวด้วยเราก็เลยคิดว่าเราน่าจะทำเรื่องนี้ดีกว่านะครับก็จริงๆก็โชคดีมีทีมงานที่มีประสบการณ์ในเรื่องของตัว Art Industry เนี่ยประมาณ 20-30 ปีเข้ามาร่วมงานกันนะเรามีลูกค้าที่ไว้วางใจเราค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวงาน Exhibition ที่เราจัดที่ JWD Art Space ตรงตึกหลังจุฬาเนี่ยนะครับเราก็มีงาน Exhibition หนึ่งไม่น่าเชื่อว่าจัดเดือนหนึ่งมีผู้เข้าร่วมงานเข้าชมถึง 30,000 คนเพราะฉะนั้นเฉลี่ยแล้ววันหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่า 1,000 คนนะผมก็ใช่ค่ะเป็นขนาดเป็นช่วงโควิดด้วยนะคะใช่เป็นสิ่งที่ประสบความสำเร็จแล้วก็เราอยากจะพัฒนาตลาดนี้แล้วก็อยากจะพัฒนาให้ตลาดนักสะสมเองรู้จักศิลปินมากขึ้นเราจะเป็นเหมือนเป็นสะพานเชื่อมระหว่างศิลปินกับนักสะสมแล้วก็ผู้ที่สนใจโดยที่งาน Exhibition ที่เราจัดทุกครั้งที่เราไม่เคยเก็บค่าเข้าแสดงงานนะครับหรือเข้าชมงานนะเราให้ชมฟรีแล้วก็จะมีนิสิตนักศึกษาเข้ามาเยี่ยมชมค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เราก็ถือว่าเราก็ช่วยสังคมด้วยเรื่องนี้ในการที่เราจะทำให้ตลาดศิลปะในเมืองไทยเจริญก้าวหน้าเหมือนต่างประเทศอยากจะทราบว่าอะไรคือความท้าทายสำคัญของคุณพีในตอนนี้ค่ะตอนนี้ความท้าทายสำคัญหลังจากโควิดที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับว่าทางเราเองเปอร์ฟอร์มค่อนข้างดีนะครับแล้วก็โตค่อนข้างเยอะนะฮะก็3 คิวที่ผ่านมาเราก็โตจากปีที่แล้วเพิ่มขึ้นตลอดเพิ่มขึ้นตลอดนะความท้าทายของผมก็คือว่าปีหน้าเราจะโตต่อยังไง แล้วก็เราจะเมนเทนเปอร์ฟอร์แมนซ์สำหรับปีนี้ได้ยังไงในขณะที่ตอนนี้ก็มีข่าวเรื่องโอไมครอนนะก็ไม่แน่ใจว่าจะมีความรุนแรงขนาดไหนแล้วสิ่งที่เราทำบัดเจ็ตปีหน้าที่จะโตต่อเนี่ยนะครับโดยเฉพาะทั้งในส่วนของตัวท็อปไลน์กับบอททอมไลน์เนี่ยเราจะโตต่อได้จริงไหมนะนั่นคือความท้าทายของเรายดาเคยฟังสัมภาษณ์ของคุณพีมาบ้างนะคะคุณพีเคยพูดประโยคนึงที่บอกว่าเราต้องไม่ภูมิใจกับความสำเร็จในอดีตค่ะตรงนี้อยากจะช่วยขยายความให้หน่อยได้ไหมคะผมเป็นคนเชื่อเรื่องว่าคืออย่างเวลาเราประสบความสำเร็จเนี่ยเนื่องจากว่าเราก็เป็นบริษัท listed company นะคือเราทำอะไรได้สำเร็จเนี่ยทุกคนก็เฝ้ามองเราแหละผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะเพราะว่าเราอยู่ในตลาดนะครับข่าวสารทุกอย่างก็ค่อนข้างที่จะ
เปิดเผยแทบจะหมดเปลือกนะเพราะฉะนั้นบริษัทโลจิสติกส์เองที่มองเราอยู่เป็นตัวอย่างหรือจะทำ business แบบเราเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้นะเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าอะไรที่เราทำสำเร็จเนี่ยทุกคนก็มองเหมือนกันอย่างห้องเย็นเราขยายได้เยอะทุกคนตอนนี้ก็เข้ามาทำในเรื่องของตัวห้องเย็นขนส่งอุณหภูมิเยอะมากซึ่งก็ผมก็เป็นเรื่องที่น่าดีใจที่ว่าโอเคเราเป็นแบบเจ้าแรกเป็นตัวอย่างเจ้าแรกที่ทำแล้วคนอื่นก็มองเห็นว่าอันนี้มีศักยภาพนะครับเพราะฉะนั้นเราเองเราก็พยายามที่จะเป็น first mover เป็นเจ้าแรกๆในการที่จะ create product ใหม่ๆหรือ product ที่อยู่ในเทรนด์ใน logistics ซึ่งทางบอร์ดบริหารทางทีมผู้บริหารมองว่าสามารถที่จะเติบโตได้อย่างยั่งยืนและเป็นตลาดที่น่าจะเป็นอนาคตนะเพราะฉะนั้นหน้าที่ของผมก็คือว่าเวลาที่เราเซตโปรเจกต์อะไรใหม่ๆเสร็จเรียบร้อยปุ๊บมีทีมผู้บริหารเข้าดูแลเรียบร้อยหน้าที่ของผมก็คือกับทีมcommercial ก็คงจะหา product ใหม่ๆในการที่จะพัฒนา product ที่จะไปแก้ pain point ให้กับลูกค้าในกลุ่ม logistics ไม่ว่าจะเป็น B2B หรือ B2C นะครับก็ต้องเชื่ออย่างหนึ่งว่าเวลาที่มันมีผู้เล่นเข้ามาเยอะมากๆปุ๊บเนี่ย profit margin หรืออะไรต่างๆที่เราทำในอดีตเนี่ยมันก็จะลดลงเรื่อยๆใช่ผมก็เคยจะพูดเสมอบอกว่าถ้าเรานั่งเฉยๆเนี่ยกำไรเราก็คงจะลดลงเรื่อยๆหรือรายได้เราเพิ่มขึ้นยังไง margin มันก็ลดลงอยู่ดีเพราะมันมีผู้แข่งเข้ามาเยอะมากถูกแบ่งแล้วก็ทุกคนบางทีก็เล่นนโยบาย price war อยู่แล้วก็ตัดราคาลงเพื่อที่จะได้ลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นผมเองก็จะยึดนโยบายว่าโอเคงั้นเราก็จะไม่หยุดนิ่งนะเราก็จะเดินไปเรื่อยๆมองหาโอกาสใหม่ๆอยากจะทราบถึงแรงบันดาลใจในการทำงานของคุณพีค่ะแรงบันดาลใจของผมนะฮะแรงบันดาลใจในการทำงานของผมเนี่ยต้องยอมรับว่าผมเองเข้ามารับผิดชอบงานทางด้านนี้เนื่องจากคุณพ่อก็เสียไปค่อนข้างที่จะเร็วนะโดยที่ผมก็อายุแค่29ตอนนั้นนะฮะฉะนั้นผมเองก็มีเป้าหมายแล้วมีแรงบันดาลใจในสิ่งที่คุณพ่อผมเองก็วางเป้าไว้ว่าจริงๆอยากจะเอาบริษัทเข้าตลาดหลักทรัพย์นะเราก็ทำให้ได้ตามเป้าหมายของคุณพ่อแล้วก็มีอีกหลายๆอย่างที่คุณพ่ออยากจะทำตอนนี้ผมก็ทำให้ท่านเกือบครบแล้วนะก็ยังขาดอยู่แค่ประมาณอย่าง2อย่างเท่านั้นนะที่ยังไม่ได้ทำเป้าหมายของผมเองก็คงจะนำพากลุ่มบริษัท JWD ให้เติบโตเราก็มีแผนกลยุทธ์5ปีที่เคยคุยให้กับทางนักลงทุนกับพวก shareholder ฟังเนี่ยนะฮะจนถึงปี2025เราก็ตั้งเป้าว่าเราอยากจะมีรายได้สัก 10,000 ล้านนะครับแล้วก็อยากจะมีผลกำไรให้เป็นเลข2ดิจิตอย่างเงี้ยนั่นก็คือเป้าหมายในปี2025นะครับแล้วก็เป็น Logistics Supply Chain ที่สามารถที่จะบริหารแล้วก็ให้บริการในภูมิภาคได้นะซึ่งณปัจจุบันเองเราก็มีกิจกรรมมีออฟฟิศในต่างประเทศครอบคลุมในส่วนของตัวประเทศอาเซียนนะครับแล้วก็โดยเฉพาะประเทศเวียดนามนะซึ่งเราก็ถือหุ้นอยู่ในบริษัท Transimex Corporation ซึ่งเป็น listed company แล้วก็เติบโตค่อนข้างดีด้วยนะครับแล้วก็เราอยากจะทำให้บริษัทมี CG score ที่ดีเราก็ได้ CG score 5 ดาวมา2 ปีซ้อนแล้วนะครับแล้วก็เป็นบริษัทที่อยู่ใน TSSI ก็คือ list ของหุ้นยั่งยืนปีนี้ก็ได้รางวัลเหมือนกับเป็น Rising Star ของSet Award ของ Set Award ด้วยนะแล้วก็ได้รับรางวัล Best IR Award นะครับเราเองเราก็พยายามปรับเปลี่ยนธุรกิจที่เป็น Family Business ในอดีตนะฮะให้เป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดที่มีคุณภาพแล้วก็เป็นบริษัทโลจิสติกส์ในภูมิภาคชั้นนำที่ทุกคนก็อยากจะเอาเป็นแบบอย่างดังนั้นก็เป็นเป้าหมายของเราครับ